อุ้ยครับก็กราบสวัสดีพี่ๆนะนักตกปลาทุกท่านนะครับผมวันนี้มาเจอกับเยาฟิชชิ่งชาแนลเหมือนเดิมนะครับผมนะครับวันนี้ก็อยู่ที่หมายน้องเบนเหมือนเดิมนะครับวันที่มาวันนั้นนะครับไม่รู้ว่าวันนี้จะได้ตัวหรือเปล่านะครับเมื่อวานฝนตกหนักมากๆเลยนะครับต้นไม้นะครับล้มระเนระนาดนะครับตามถนนที่มาเลยนะครับผมนะครับเหยื่อที่ผมใช้วันนี้ก็จะเป็นเหยื่อคิงไซส์เหมือนเดิมนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับถุงละ20 บาทนะครับผมนะครับสนใจทักอินบ็อกซ์ได้เลยนะครับผมนะครับทุนที่ผมใช้วันนี้ก็จะเป็นทุนขนเม่นเหมือนเดิมนะครับผมดอกละ100 บาทนะครับฝากไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับผมนะครับตอนนี้นะครับทำไม่ทันนะครับคนที่สั่งเข้ามาก็รอก่อนเด้อนะครับผมนะครับทำไม่ทันจริงๆนะครับผมนะครับยังไงก็ไปรับชมกันเลยครับมื้อนี้สิมานบ่มานนะครับติดตามเด้อครับเด้อเมื่อวานฝนตกหนักครับลมกระโชกแรงนะครับต้นไม้หักทั้งฝ่าทั้งฝนนะครับเมื่อวานนี้มาแล้วมาแล้วมาวนมาเวียนแล้วครับมาวนมาเวียนแล้วป่าหยังน้อมาหันน้อโดนมาแล้วครับมาแล้วบ่เห็น
มาแล้วครับโอ้ยบ่พอใจสิได้ตักหย่อนครับผม มันบินมาก่อนแล้ว นี่ครับผมมันหมานครับมันหมานลมลมลมโอ้ยโอ้ยเสียงหิวเลยบัดนี้ ตายกินคอยแบบได้ใจแห้งนะครับ กินคอยแห้งนะครับ กินแค่คอยป้าหน่อย อืมก็เก่งมาอีกแล้วครับ มันหมานอีกแล้ว เก็บอย่างเดียว ป้ากินสวงบ่ายเนาะก่อนบ่ายสามมามีดจีดี
ปลากาว่าจะป้าไง โอ้ยกินโหดกินโหด โอ้ยนะครับใหญ่ใหญ่ใหญ่ปลากาใหญ่ครับโอ้ยเฮ้ยว้าวแล้วว้าวแล้ว สร้างบกเกาะขุมตามึงนี่เนาะ โอ้ยอิหยังวะว้าวขนาดเลยเด้อบุนี้เด้อครับก็มาดูผลงานกันครับนี่ครับผลงานของบ้านเฮานะครับป้าขอน หมานอยู่ครับหมานอยู่ครับผิดอย่างเดียวครับผมกล้องแบดเบิร์ดครับ แกมือคลิปหนานะครับเด้อ